สำหรับน้อง5คนที่เลือกเข้ามาเป็น Process เนี่ยคงต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราอยากทำบอยกรุ๊ปวางโมเดลอยู่ที่ 4-5 คนอะไรเงี้ยค่ะเป็นบอยกรุ๊ปที่มีคาแรคเตอร์อยากให้คาแรคเตอร์มีความแบบแก๊งสเตอร์หน่อยอาจจะไม่ได้เป็นแพทเทิร์นมากอะไรเงี้ยแล้วก็อยากได้คนที่มีคาแรคเตอร์มี attitude ที่น่าสนใจส่วนถ้าถามว่า5 คนเนี่ย first impression เป็นยังไงแต่ละคนก็จะแตกต่างออกไปเลยกริดเนี่ยครั้งแรกที่เราเจอเขาไม่มีสกิลการเต้นเลยนะคะแต่เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์พอได้ฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะเติบโตไปในฐานะการเป็นศิลปินได้ดีสำหรับเนเนี่ยครั้งแรกที่เจอเนี่ยคงต้องบอกว่าคนนี้มีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจมากตอนนั้นตัวของเราเองในการทำงานแล้วก็ค่อนข้างมีความแบบรูปลักษณ์ได้แต่ไม่แน่ใจเลยเรื่องเพอร์ฟอร์มเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วว่าที่เนผ่านมาได้ทุกวันนี้เพราะตัวเขาเอง 80% เลยค่ะคือเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจมากแล้วก็วันที่ไม่ได้มีคิวซ้อมอะไรเขามาที่แกรมมี่กับทุกวันเนี่ยเพื่อมาซ้อมทำทุกอย่างเพื่อตามเพื่อนให้ทันที่เขามาได้จนถึงทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าความตั้งใจแล้วก็ความทุ่มเทเอาจริงเอาจังของตัวเขาอ่ะมันทำให้เขามาถึงจุดนี้ค่ะสำหรับจังเนี่ยเป็นคนที่แบบฟังอะไรแล้วเขาจะคิดอ่ะเขาต้องรู้สึกแล้วก็เชื่อแล้วเขาก็จะทำมันเป็นคนที่เหมือนถ้ามองภายนอกก็ดูเป็นแบบผู้ชายตี๋ๆดูสะอาดอะไรเงี้ยแต่เมื่อเขาอยู่ในเพอร์ฟอร์มของการเป็นแรปเปอร์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาแบบดุอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ของจังอ่ะเป็นคนเหมือนมี2 บุคลิกที่น่าสนใจมากๆสำหรับปักกี้เนี่ยก็จะเป็นน้องเล็กสุดของวงเนี่ยค่ะปักกี้มีครั้งแรกที่เจอเลยเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าน้องคนนี้คือมีความใสมากอะเสียงดีน่าสนใจแล้วก็เพอร์ฟอร์มตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบโดดเด่นมากนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าฟิกเกอร์กับรอยยิ้มเขามันมีเสน่ห์อะไรเงี้ยเวลาเขายิ้มแบบปากมันกว้างมันตรงแล้วตาเขามันเป็นประกายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีกหนึ่งเคมีที่เราตามหาอยู่ในบอยกรุ๊ปอะเราอยากได้คนที่เป็นแสงสว่างเลยค่ะวง Process เนี่ยตอนแรกมันมีอยู่4 คนค่ะมันจะมีคนที่5ได้ยังไงก็ทำการแบบออดิชั่นเยอะมากเลยจนมาลงตัวที่ปาล์มเนี่ยเขามาทีหลังแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นนักเต้นมาอยู่แล้วประกวดเต้นแข่งเต้นมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยดังนั้นพื้นฐานการเต้นเนี่ยไม่น่าห่วงก็จะมาเริ่มเรียนร้องที่เรียนตามหลังเพื่อนทั้ง4 คนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเวลาที่เขา acting หรือเข้ากล้องเขาเป็นเด็กที่มีความตั้งใจแบบเกินวัยมากๆเหมือนเขาเก็บทุกคอมเมนต์ที่ได้รับทุกสิ่งที่คุณครูบอกหรือทีมงานให้เขาแล้วก็ครับอย่างเดียวแล้วเมื่อเจอกันครั้งหน้าเขาดีขึ้นทุกครั้งเลยเคยถามเขาว่านี่ไปฝึกมาป่ะเขาบอกใช่เขาไปฝึกตัวเองมาไปเทรนตัวเองมาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าปาล์มแบบมีอนาคตที่น่าสนใจมากๆเขาเหมือนดักแด้รอวันที่จะโบยบินออกเป็นผีเสื้อที่มีความสวยงามของตัวเองนะคะที่มาหรือคอนเซ็ปต์ของวงที่เราบอกว่าเรานึกถึงความเป็นเพื่อนเรารู้สึกว่า5 คนเนี้ยเขาเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเขามีความต้องการของตัวเองอยากที่จะพูดอยากที่จะเรียกร้องอยากที่จะบอกไปถึงความต้องการของตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเพลงแรกเนี้ย My Time ก็จะพูดถึงแบบเขาสามารถที่จะแตกต่างแล้วก็มีจุดยืนของตัวเองแล้วก็สำเร็จได้นี่หลังจากที่เขาเรียกเข้าไปในห้องแล้วก็พี่ๆทีมงานเขาทำสไลด์ของวง Process มาให้ดูครับเป็นคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราแบบตามหาคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยครับพอได้เห็นตารางแผนงานของ Process เนี่ยผมก็หน้าผมเป็นครับแบบว้าวซึ่งแผนงานก็คือแบบยาวมากตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าก็รู้สึกว่าของจริงมาแล้วนะเราต้องปรับตัวแล้วก็แบบเตรียมพร้อมทำงานในแบบชีวิตจริงแล้วครับตอนนั้นแบบว่ามันเห็นว่าอนาคตเราเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็แบบเป็นเส้นทางที่เรา5 คนต้องเดินกันไปแล้วมันก็น่าจะแบบมีอะไรที่ท้าทายเราอยู่ตลอดเวลาครับมันเหมือนได้แบบจุดไฟในตัวเองครับพอรู้ว่าอาทิตย์หน้าแบบจะมีคิวซ้อมตลอดเวลาผมจะรู้สึกดีมากเลยครับเรารู้เป้าหมายตัวเองครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเราพยายามทำให้เต็มที่สุดนะครับสวัสดีครับผมนดนะครับผมหรือว่าหลายคนอาจจะรู้จักในนามนดแกสโนวาครับท
พี่โน้ตได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์กับทาง Genius นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็สนุกนะที่ได้มาเป็น Executive Producer ของ Perses นะครับสำหรับสไตล์เพลงของทาง Perses เนี่ยผมว่าเราก็วางเอาไว้กว้างๆเป็น Modern Pop มันก็จะมีทั้งสไตล์ที่แบบเป็นป๊อปมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์มีความเป็นฟังก์มีความเป็น R&B บางอันก็เป็นแบบว่าเรโทรนิดๆเลยด้วยซ้ำไปอันนี้คือพอฟังเป็นไกด์แล้วเดี๋ยวคุยกันทีก็ได้ครับคำว่า my time อ่ะแปลออกมาตรงๆก็คือมันคือเวลาของฉันเนี่ยเหมือนเป็นเวลาของ Perses ที่จะได้ออกมาทำให้ทุกคนรู้จักแล้วก็รู้ว่าพวกเขาคือใครเป็นยังไงคือมันจะมีพวกท่อนที่แบบรวมทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็มันมีที่แบบมาผสมกันนะจริงๆเราต้องรู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านั้นมาว่ามีคำร้องอะไรบ้างเพื่อที่จะสื่อสารออกไปแล้วมันก็ต่อกับเขาเชื่อมของเขาได้สำหรับเนื้อเพลง My Time นะฮะเราเลือกคนเขียนเนื้อมาก็คืออัตตาเนี่ยเคยมาเป็นอาจารย์สอนแรปเป็นคลาสแรปให้กับทาง Genius นี่แหละเขาก็จะรู้จักน้องๆทั้ง5คนเนี่ยดีเป็นพิเศษอยู่แล้วพอเขารู้จักแล้วว่าเมมเบอร์แต่ละคนเป็นยังไงบ้างมีนิสัยมีวิธีการพูดจายังไงบ้างเนี่ยก่อนเขาน่าจะเข้าใจในการเล่าเรื่องราวผ่านออกมาในบทเพลงของน้องๆได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไหนที่สนุกที่สุดใช่ไหมในการทำงานผมว่าน่าจะเป็นการได้ทำงานกับน้องๆนี่แหละแล้วก็ได้แชร์ไอเดียที่มันแบบว่าแตกต่างจากที่เราเคยผ่านๆได้พบเจอมาต้องค่อยๆบิวกันไปลองเนี่ยเอาโจทย์เนี้ยขยี้มันดูหน่อยให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่จะต้องการหากมีปัญหาอย่าตั้งคำถามรำคาญจนไม่ไหวพอมีวู้มารู้สึกมันช่วยป่ะช่วยอยู่นะความรู้สึกที่ผมได้ร่วมงานกับพี่ปานนท์นะครับช่วงแรกก็จะมีแบบเก่งๆบ้างครับที่จริงพี่ปานนท์เป็นคนที่แบบเฟรนลี่มากนะครับแล้วก็คอยช่วยซัพพอร์ตผมในเรื่องการร้องมากเลยครับช่วงแรกๆเราตื่นเต้นแล้วเราไม่เคยทำงานกับศิลปินแล้วพอมาเจอเขาครั้งแรกเราก็เกรงเรารู้สึกกลัวว่าเขาจะแบบซีเรียสหรือเปล่าเขาจะทำงานแบบเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพี่ปานนท์แบบเหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งแบบพี่เขาเก็บข้อมูลพวกเราเรื่อยๆแล้วก็เหมือนทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะแบบอยู่กับพี่เขาครับพอเวลาเราไปร่วมงานด้วยกันแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายมากจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าผมเป็นแฟนเพลงของเกสโนวาอยู่แล้วครับแล้วพอได้มาทำงานกับพี่ปานนท์เรารู้สึกว่าพี่ปานนท์เป็นคนที่มุมมองของเรื่องเพลงมันดีมากแล้วแบบเหมือนพี่ปานนท์มองหลายๆมุมครับก็ทำให้เราได้เห็นอีกหลายมุมของด้านเพลงด้วยอะไรเงี้ยเวลาที่ได้ร่วมงานกับพี่ปานนท์รู้สึกว่าแบบสบายๆชิลๆครับพี่ปานนท์เขาเป็นคนที่ชิลๆอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเขาจะให้เราแบบเสนอไอเดียของเราก่อนแล้วเขาก็จะค่อยแบบเหมือนกับเอาไอเดียของเรามาแบบทำยังไงให้มันเข้ากับเพลงนี้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับพี่ปานนท์เป็นคนที่น่ารักครับโหได้ร่วมงานกับพี่ปานนท์ก็รู้สึกว่าพี่ปานนท์เขาแบบว่าเขาเก่งมากแล้วก็แบบไกด์ผมในสิ่งที่แบบว่ามันควรจะเป็นให้ได้แบบอย่างเรื่องการร้องอะไรเงี้ยพี่ปานนท์ก็ช่วยไกด์ว่าแบบท่อนนี้มันแบบมันควรจะร้องประมาณนี้นะทำให้ผมหาเวที่ผมจะ represent ตัวเองออกไปได้ครับถ้าถามว่าสิ่งที่คาดหวังกับ Perses แล้วว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวอะแต่คือทีมงานทุกคนและน้องอะทุกคนคาดหวังให้มันประสบความสำเร็จได้รับความรักจากแฟนๆอะแล้วก็อยากจะสนับสนุนเขาเห็นถึงความตั้งใจของเขาที่มันอาจจะยังไม่ได้เพอร์เฟกต์หรือสมบูรณ์แบบแต่ว่าทุกครั้งที่คุณได้เห็นพวกเขาตามงานต่างๆเขาดีขึ้นในทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วว่านั่นน่าจะเป็นของขวัญที่พิเศษสำหรับพวกเขาทั้ง5คนแล้วก็มีแฟนๆที่คอยที่จะซัพพอร์ตหรือสนับสนุนค่ะEvery day every time ต้องทนอีกนานแค่ไหน